ที่สองที่อยู่ที่นี่ไงที่ไหนนะ หาดสนหาดสนรีสอร์ท หาดสน คืนที่สองคืนสุดท้ายอาหารเย็นมื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับเข้าสู่เมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มมันก็จะมีนักท่องเที่ยวเพื่อนร่วมทริปแล้วก็จะเป็นเหมือนไปเดินดูดีกว่าบรรยากาศของรีสอร์ทหาดสนรีสอร์ทตอนนี้นะฮะคือมีนักท่องเที่ยวจากบริษัทกลุ่มอื่นแหละนะฮะที่เขามาจัดทริปกันสำหรับค่ำคืนนี้เขาก็ร้องคาราโอเกะกันอยู่นั่นแหละจัดปาร์ตี้กันบรรยากาศดีนะครับร้องคาราโอเกะด้วยน่าสนุกสนานส่วนกลุ่มผมก็มาแค่6 คนก็ไม่มีอะไรมากกินข้าวก่อนที่จะแยกย้ายกลับพรุ่งนี้เช้า